ครับ นี่ครับ วันนี้เอาออกมาตากได้เช้าหน่อยครับ เพราะว่าคิดว่าคนจะเดินไปเดินมา ตื่นสายๆ ก็อยากกินก็มากินได้เลยครับ วันนี้ฮะ นี่ นี่ฮะ ดูรถคันนี้ฮะ อยู่คนเดียว ผู้หญิงคนเดียว จัดของ ไปซื้อของแล้วมาขายของ ดูสิฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ นี่ฮะ นี่ฮะ รถก็ยัง มีเอามารับไปนะ นี่ เจ้าของรถชื่อนางดำ เจ้าของรถชื่อนางดำ ไม่มีที่ขาว มีแต่ดำ โอ้ย ดำแดง เขาว่าดำแดง ก็บอก อ่ะ แค่นี้แหละครับ